สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมารีวิวสูทหรือว่าแจ็คเก็ตอีกหนึ่งแบรนด์ที่จริงๆต้องบอกว่าชื่อดังมากแล้วเราก็เคยรีวิวกันไปแล้วเราพาไปดูที่ร้าน The Refinement เนาะที่อยู่ Central Embassy อันนี้เราจะพูดถึง Ring Jacket กันครับแต่ว่าโมเดลเนี้ยเป็นโมเดลใหม่ที่เข้ามาล่าสุดที่ร้าน The Refinement ซึ่งจริงๆอ่ะเราก็เคยไปรีวิวแล้วก็พาเหมือนทัวร์ร้านแล้วก็ดูว่าที่ร้านเขามีรุ่นอะไรมีสีอะไรเข้ามาบ้างแต่ว่าเรายังไม่เคยรีวิวแบบเจาะลึกกันเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึก Ring Jacket ที่เป็นโมเดลที่ทำเพื่อร้าน The Refinement โดยเฉพาะนะครับ RMJ Model 01 ครับโอเคครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยรู้จักแบรนด์ Ring Jacket เนาะแบรนด์ Ring Jacket เนี่ยเป็นแบรนด์สูทหรือว่าแจ็คเก็ตก็คือจริงๆถ้าเกิดว่าใครบางคนยังไม่เข้าใจเรื่องคำแตกต่างระหว่างสูทกับแจ็คเก็ตเนี่ยสูทก็คือ2ชิ้นเนาะเสื้อกางเกงที่เป็นผ้าเดียวกันสีเดียวกันเขาเรียกว่าสูทแต่ถ้าเกิดว่าแค่ท่อนบนแบบเนี้ยแล้วเราเอามาใส่อย่างเงี้ยแค่ตัวเนี้ยจะเรียกว่าแจ็คเก็ตนะครับก็คือมีคนเข้าใจผิดกันเรื่องนี้ซะเยอะนะก็เลยถือโอกาสพูดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าเนาะ Ring Jacket เนี่ยเป็นแบรนด์สูทของญี่ปุ่นที่มีสไตล์เป็นเนียโปลิตันเนี่ยก็คือเป็นสไตล์ของนาโปลีซึ่งจริงๆแล้วนาโปลีเนี่ยก็คือเป็นสูทสไตล์อิตาลีเนาะแล้วสูทสไตล์อิตาลีเนี่ยก็คือเขาจะเน้นเรื่องของความใส่สบายความโปร่งความเบาแล้วก็ซิลูเอตที่เป็นธรรมชาติหรือว่าถ้าเกิดว่าในภาษาสูทเนี่ยเขาก็จะเรียกเป็นสูทสไตล์ที่เขาเรียกว่า soft tailoring soft ที่แปลว่านุ่มนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยก็จะให้ feeling ที่ใส่แล้วดูแบบสบายดู relax แล้วก็ดูไม่ได้แบบขึงขังหรือว่าเรียบร้อยเป็นทางการมากแต่ก็ยังมีความเรียบร้อยอยู่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เจ้าของแบรนด์ Ring Jacket เองเนี่ยเขาก่อตั้งขึ้นมานะครับปณิธานเขาคือว่าการทำแจ็คเก็ตหรือสูทที่เป็นแบบซื้อสำเร็จเนี่ยหรือว่า ready to wear เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมาใส่แล้วมีความที่ฟิตลงหรือว่าพอดีเข้ากับหุ่นทุกคนมากที่สุดเหมือนกับว่าเป็นสูตรที่วัดมาเพื่อตัวเขาเลยอันนี้ก็คือเป็นปณิธานของแบรนด์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมได้เคยลอง Ring Jacket มานะจะต้องบอกว่าเป็นสูตร ready to wear หรือว่าเป็นสูตรสำเร็จที่เวลาเราไปลองที่ร้านเนี่ยแล้วมันลงแล้วมันสวยมากพวกแขนหรือว่าสัดส่วนสรีระต่างๆหรือ proportion ของปกหรือของแขนหรือของตัวหรือของพวกสวดทรงองค์เอวเนี่ยจะต้องบอกว่าเขาทำมาได้ดีมากๆนะครับตามแบบฉบับของคนญี่ปุ่นให้ทุกคนคิดแบบนี้แล้วกันว่า Ring Jacket เนี่ยเป็นสูตรแบรนด์ที่มีสไตล์ทุกอย่างเป็นอิตาเลียนจ๋าเลยแต่ว่า craftsmanship เป็นคนญี่ปุ่นทำมันเริ่มน่าสนใจตรงนี้แหละเพราะว่าเขาเอาสไตล์ของอิตาลีที่มันดูแบบสบายเบาแล้วก็พวกโครงสร้างต่างๆที่มันอยู่ข้างในที่เราไม่เห็นเนี่ยทำแบบอิตาลีแต่การตัดเย็บต่างๆความเนี๊ยบต่างๆเนี่ยเป็นฝีมือคนญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นการผนวกกันระหว่าง2สายที่แบบเทพทั้งคู่อ่ะคืออิตาลีก็คือเน้นชิลเน้นสบายใส่แล้วแบบมันต้องแบบสบายคือคนชาติอิตาลีครับเป็นคนที่แบบเน้นง่ายๆเน้นสบายๆบางทีก็แบบเรียบร้อยไปเขาก็ไม่ชอบเขาจะชอบแบบมีสีสันหรือว่ามีความแบบสบายและคล่องตัวอยู่ในตัวเพราะว่าบ้านเมืองเขาก็ต้องเดินเยอะซึ่งจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นก็บ้านเมืองก็ต้องเดินเยอะเหมือนกันแต่ว่าคนญี่ปุ่นด้วยเนเจอร์เขานะการทำงานต่างๆต้องใส่สูทต้องเรียบร้อยกว่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีกลิ่นอายความผสมระหว่าง2ชาตินี้เข้ามาในตัวแบรนด์ Ring Jacket อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่า Ring Jacket เนี่ยเป็นสูตรสไตล์ soft tailoring ที่เป็น ready to wear ที่คุ้มค่ากับราคาที่สุดแบรนด์หนึ่งเลยนะครับเท่าที่ได้ลองมาเนี่ยอันนี้เนี่ยราคาประมาณถ้าแจ็คเก็ตนะ 28,000 ถ้าเกิดว่าเป็นสูตรเนี่ย36,000 เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าใครเคยลองตัดสูตรที่เป็น bespoke หรืออะไรก็แล้วแต่ในเรนจ์ราคาเนี้ยผมอยากให้มาได้ลอง Ring Jacket ดูเราจะรู้สึกว่าพอใส่เข้าไปเนี่ยมันเบาเนาะแล้วมันก็โอบตัวแล้วมันทำให้ช่วยทำให้สรีระเราเนี่ยดูดีขึ้นเพราะว่ามันมี draping หรือว่าเทคนิคการรีดต่างๆเข้ามาช่วยนะครับพอมันเป็นแบรนด์ที่เขาเข้าใจเรื่องการทำสูตรแล้วก็เข้าใจเรื่องการ draping ทำสวดทรงองค์เอวของสูตรให้ออกมาดีเนี่ยใส่แล้วมันจะรู้สึกถึงความแตกต่างก็คือใส่สบายทุกคนเพราะว่าพอใส่เข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนลองดูนะมันโอบตัวผมแต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ผมดูแบบมีอกแล้วก็มีเอวเนาะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละเป็นหนึ่งข้อดีของสูตรที่เข้าใจการทำจริงๆโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลงดีเทลต่างๆที่ตัวนี้ที่ผมได้มาแล้วกันนะครับสูตรตัวนี้เนี่ยที่ผมได้มาเป็นโมเดลที่ร้าน Refinement เขาปรับมาชื่อว่า RMJ Model 01ถ้างั้นผมพูดอย่างนี้ก่อนดีกว่าว่า RMJ Model 01เนี่ยแตกต่างยังไงกับ Ring Jacket รุ่นปกติคือจริงๆ Ring Jacket ร
รุ่นปกติเนี่ยที่ร้าน The Refinement เนี่ยเขาก็เคยมีจำหน่ายแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะเริ่มเป็นโมเดลนี้แหละเพราะว่าเป็นโมเดลที่ทำพิเศษกับ Ring Jacket นะก็คือเขาเอาฟีดแบ็กของลูกค้าที่ใส่เข้าที่ขายมาตลอดนะครับระยะเวลา2 ปีเนี่ยเอามาปรับให้เป็นโมเดลของทางร้านซึ่งจริงๆแล้วในบางจุดเนี่ยที่ผมใส่นะ Ring Jacket เนี่ยก็จะมีความที่แบบคอตรงเนี้ยเราจะมีความที่แบบยังไม่ลงอยู่แล้วก็มีความเป็นเส้นขีดอยู่นะครับแล้วก็ทรงเอวต่างๆเนี่ยเขาก็คือมีการปรับแล้วก็มีการปรับปกนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับก็คือเขาปรับมาจากตัว Ring Jacket Master เนาะก็คือรุ่นที่เป็นลายท็อปสุดของ Ring Jacket เนี่ยแหละแล้วก็เขาก็เอามาปรับแต่งให้ฐานคอตรงนี้เนี่ยพอดีกับสรีระคนไทยมากขึ้นแล้วก็พอเราใส่โมเดลนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันลงมากเลยแล้วมันแบบพอดีจริงๆนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาปรับมาแล้วแบบผมไม่ต้องตัดก็ได้อะคือมันก็ไปตรงตามปณิธานของแบรนด์ที่ว่าใส่แล้วเหมือนตัดเลยผมใส่แล้วผมรู้สึกเหมือนผมตัดแจ็คเก็ตดีๆมาตัวหนึ่งเลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปตัดรอนานๆอ่ะถ้าเกิดว่าเรารีบใช้เนี่ยใส่แบบนี้ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วมันก็รวดเร็วด้วยนะซึ่งตัวนี้เนี่ยที่ได้มากับตัวนี้เนี่ยเป็นผ้าที่ต่างกันตัวนี้ผมได้มาเป็นแจ็คเก็ตตัวนี้ผมได้มาเป็นสูทเดี๋ยวเรามาพูดถึงสูทก่อนแล้วกันเนาะตัวนี้เป็นสูทลินินที่เขาใช้ชื่อสีว่าสีเซจนะครับผ้าเป็นลินินจากแบรนด์ Spence Bryson นะครับก็คือเป็นแบรนด์ลินินชื่อดังเลยซึ่งจริงๆแล้วลินินอันนี้เนี่ยมันจะมีความหนามากแต่ว่ามันจะมีความทิ้งตัวที่สวยมากทุกคนเวลาเราใส่เนี่ยมันจะมีความเป็นรอยยับนิดๆซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของลินินนะถ้าเกิดว่าใครซื้อสูตรลินินเนี่ยก็ต้องทำใจเนาะว่ามันจะยับแล้วก็เป็นรอยยับแต่ว่าในความที่มันเป็นรอยยับนั้นน่ะมันทำให้ลุคเราดูแบบดูชิลดูเหมาะกับอากาศร้อนๆมากขึ้นหรือดูสบายๆมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะเหมาะกับการแต่งตัวที่แบบไม่ได้เรียบร้อยจ๋ามากเราเดรสดาวแล้วใส่กับเสื้อยืดหรือใส่กับหมวกหรือใส่กับผ้าใบได้นะครับหรือแม้กระทั่งจะใส่เป็นแนวเรียบร้อยก็ยังใส่ได้อยู่อันนี้จะเป็นสีเซจที่คล้ายๆสีเบจแต่ว่ามีความอมเขียวนิดๆซึ่งผมรู้สึกว่าสีนี้เนี่ยมีความพิเศษกว่าสีกากีปกติอยู่ผมว่าแต่งตัวง่ายเลยนะครับจะใส่กับเชิ้ตขาวหรือจะใส่กับเชิ้ตลายแบบขาวฟ้าแบบนี้ก็ได้หรือแม้กระทั่งจะใส่กับเสื้อยืดวันสบายๆหรือจะใส่กับเสื้อโปโลจริงๆสูทลินินเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าใส่ยากแต่สำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนชอบใส่สูทในโอกาสไม่เป็นทางการเยอะนะอันนี้ส่วนตัวไลฟ์สไตล์เราเนาะเราจะแบบใส่สูทในทุกๆวันนะผมก็จะใส่สูทใส่แจ็คเก็ตบ้างสลับกันไปซึ่งพอมันเป็นลินินอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ใส่บ่อยกว่าพวกผ้าวูอีกเพราะว่าส่วนใหญ่บางทีผ้าวูเราจะใส่แบบไปงานแต่งเพื่อนหรือไปงานแต่งคนรู้จักอะไรเงี้ยครับเพราะว่าต้องการความเรียบร้อยไงแต่เวลาเราใช้ชีวิตทั่วไปสมมติเรายังไปเดินห้างหรืออะไรเงี้ยเราก็ใส่ลินินได้ชอบอีกอย่างหนึ่งอ่ะสำหรับสูทลินินก็คือมันแยกใส่ง่ายทุกคนคือถ้าเกิดว่าทุกคนอ่ะแค่เอาสูทเนี้ยเอากางเกงเนี้ยมาใส่แยกก็ใส่ได้หรือจะเอาแจ็คเก็ตเนี้ยไปใส่แยกก็ใส่ได้เหมือนกันอันนี้ก็คือความง่ายของสีเซจเนาะถ้างั้นต่อไปเดี๋ยวเรามาดูดีเทลแบบรายละเอียดลึกๆของสูตรตัวนี้กันนะครับทุกคนสิ่งหนึ่งที่ผมชอบเลยเท่าที่ผมมองเห็นเลยนะครับก็คือพวกลาเพลปกต่างๆแล้วก็การเข้ามุมปกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเข้าโค้งได้อย่างเป็นธรรมชาติอะทุกคนเห็นมุมโค้งเล็กๆตรงนี้ไหมครับคือมันเป็นโค้งเล็กๆอะแต่ว่าเขาทำได้เนียนตาแล้วมันช่วยเพิ่มความเป็นธรรมชาติให้กับลุคได้นะครับทุกคนอันเนี้ยเพราะว่าผมเคยเห็นหลายๆตัวหลายๆแบรนด์ที่ทำออกมาแล้วมันเป็นฉากไปเลยเป็นแบบแข็งเหลี่ยมๆมันก็จะให้ความรู้สึกที่มันแข็งแล้วก็สตรองไม่ได้มีความซอฟต์เนาะอันนี้พอมันมนหน่อยเนี่ยมันก็มีความซอฟต์เข้ามาซึ่งอันนี้เนี่ยจะต้องบอกว่าทำยากนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นสูตรที่เขาเรียกว่าเป็นโครงสร้างแบบ full canvas นะครับซึ่งพอเป็น full canvas เนี่ยคำว่า canvas เนี่ยคือเหมือนกับว่าเป็นโครงสร้างด้านในของสูตรนะครับเป็นผ้าหางม้าซึ่งพอมันเป็น full canvas เนี่ยมันก็จะสามารถทำให้มันมีความเป็นแบบอกฟูหรือว่าเอวคอดอะไรเงี้ยก็คือสามารถใช้เทคนิคการรีดช่วยได้ทำให้เวลาเราใส่เนี่ยมันเหมือนช่วยทำให้เราดูหุ่นดีได้เป็นแบบเหมือนการสร้างภาพลวงตาหรือ illusion เล็กๆไว้นะส่วนต่อมานะครับเป็นดีเทลของการเย็บแบบ pick stitching อันนี้ก็คือเป็นงานมือนะครับจะต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เนี่ยมีทั้งงานเครื่องแล้วก็งานมือเพราะว่าด้วยความที่เป็น ready to wear เนาะมันก็จะมีความที่แบบลดทอนการตัดเย็บที่เป็นมือออกไปบ้างแล้วก็ผสมเครื่องจักรเข้ามาบ้างแต่ผมรู้สึกว่าเขาบาลานซ์กันได้ดีมากในการแบ่งบางส่วนที่โอเคไม่จำเป็นต้องทำมือก็ใช้เครื่องจักรทำส่วนไหนที่จำเป็นที่จะต้องทำมือก็ทำมือนะครับอย่าง pick stitching อย่างเงี้ยรอบตัวเลยทุกคนก็จะเห็นเป็นจุดๆๆๆแบบนี้เนี่ยซึ่งก็เป็นงานดีเทลของการทำมือนะครับทุกคนไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะครับพวกด้านในเป็นของ lining เนี้ยก็คือมีเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งที่จะไม่พูดไม่ได้นะครับก็คือสไตล์ของตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ 3 row 2ก็คือมีกระดุม3เม็ดนะครับแต่ว่าจะโชว์แค่2เม็ดนะครับแล้วก็เม็ดนี้เนี่ยจะโรลกลับไปซึ่งอย่างลังดุมเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนสังเกตดีๆอันนี้คือด้านหน้าและอันนี้เนี่ยด้านหน้ามันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนมันอยู่ด้านในเพราะว่ามันโรลออกมาให้ด้านนี้โชว์ออกเขาก็เลยทำด้านหน้าแบบมาอยู่ด้านในแทนนะครับ
ส่วนต่อไปกระเป๋าเสื้อนะครับก็จะเป็นแบบบาเคตต้านะบาเคตต้าก็คือแปลว่าเรือนี่แหละก็จะมีทรงคล้ายๆเรือแบบนี้นะครับแล้วก็มีดีเทลพิกซิชชิ่งเหมือนกันส่วนแพดดิ้งเนี่ยตัวนี้ก็คือไม่มีแพดดิ้งนะครับก็คือจะเป็นสไตล์ซอฟต์เทเลอริงนี่แหละผมชอบสไตล์เนียโปลิตันหรือว่าสไตล์ซอฟต์เทเลอริงเพราะว่าพอเราใส่เนี่ยแล้วไหล่มันดูแบบไม่ได้แข็งเกินไปมันดูแบบสบายๆชิลๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวของผมนะที่ชอบสไตล์เนียโปลิตันนี้นะทุกคนจริงๆแล้วไหล่ตัวนี้นะครับเป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่าคอนโรลิโนเนาะก็คือไม่ใช่สปาร่านะแล้วก็จะไม่ได้มีรอยแบบว่ายับเยอะมากนะครับก็คือเป็นสไตล์ที่มันก็จะให้ความแบบเรียบร้อยหน่อยแต่ว่าก็ยังมีความชิลอยู่ก็คือมันไม่ได้แข็งถึงขั้นว่าเป็นสไตล์แบบบริติชประมาณนั้นนะครับอิตาลีเนี่ยเขาก็จะนิยมคอนโดริโนกับสปาร่าคามิชานะอันนี้เนี่ยเป็นคอนโดริโนจะไม่ได้ทิ้งเท่าสปาร่าแต่ว่าผมว่ามันก็ดีไปอีกแบบนะครับแล้วก็กระดุมเขาทำความยาวแขนให้ได้นะครับที่ร้านก็คือวัดความยาวแขนทำความยาวแขนมาเลยแล้วก็ทำเป็นรังดุมจริงก็คือสามารถถอดกระดุมได้แบบนี้นะครับนี่ก็คือแปลว่ามันจะเป็นสัดส่วนความยาวแขนของเราเท่านั้นนะบางแบรนด์ที่เป็น ready to wear ก็จะไม่ได้มีบริการตรงนี้เนาะหรือไม่ก็บางแบรนด์เขาก็จะทำเย็บกระดุมติดมาเลยแล้วก็ไม่สามารถอาจจะปรับความยาวแขนได้อีกนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยถือว่าสามารถทำความยาวแขนได้ส่วนต่อไปโครงสร้างต่อไปที่ผมจะต้องพูดก็คือเรื่อง lining ทุกคนนี่ตัวนี้เนี่ยเป็น half lining นะครับก็คือเอา lining ด้านหลังออกคือถ้าเกิดว่ามี lining ด้านหลังทั้งหมดเต็มแผ่นตรงนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่า full lining แต่ว่าอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า half lining นะครับเอาพูดง่ายๆก็คือเหมาะกับการใส่ในประเทศบ้านเราเนี่ยแหละประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยอากาศร้อนเนาะเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูมันจะเห็นชัดเลยว่าทำไมเราถึงเลือกเป็น half lining กันซะส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าตัดใส่ในเมืองไทยนะก็ถ้าเป็น full lining เนี่ยมันก็จะมี lining ลงมาถึงตรงนี้อันหนึ่งมันเรียบร้อยขึ้นแต่ว่าถ้าเป็น full lining มันก็หนักขึ้นด้วยแล้วมันก็ร้อนขึ้นด้วยก็เลยเลือกเป็น half lining เนี่ยแหละผมรู้สึกว่าดีแล้วซึ่งทางร้านเนี่ยเขาก็คิดมาดีแล้วว่าเลือกเป็น half lining มาน่าจะตอบโจทย์ลูกค้ามากกว่าซึ่งผมเห็นด้วยส่วนด้านข้างตรงนี้ก็จะมีป้ายเขียนว่า refinement เนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ได้เขียนว่า ring jacket แล้วนะเพราะว่าโมเดลเนี้ยเป็นเหมือนแจ็คเก็ตยี่ห้อ refinement หรือว่าสูทยี่ห้อ refinement ไปแล้วแต่ว่า made by ring jacket ประมาณนั้นนะทุกคนเนี่ยก็จะเขียน refinement RMJ Model 01นะครับด้านนี้ก็จะเป็นผ้าที่เขียนว่า Spence Bryson นะครับลินินก็คือเป็น Irish Linen นี่แหละซึ่งคุณภาพสูงมากแล้วก็แบรนด์ก็มีชื่อมากๆนะครับ Spence Bryson เรื่องของดีเทลกระเป๋านะครับถ้าเกิดว่าเป็นสูทเนี่ยเรียบร้อยหน่อยผมก็จะชอบเป็น Jetted Pocket ซึ่งตัวนี้เนี่ยมาเป็น Jetted Pocket เหมือนกันนะครับ Jetted Pocket ก็คือไม่ได้มีแฟลปหรือว่าฝาปิดเนาะก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้เพราะว่าถ้าเป็นสไตล์อิตาลีเนี่ยเขาจะชอบแบบนี้กันถ้าเกิดว่าเป็นสไตล์อังกฤษเนี่ยเขาจะมีฝาปิดหรือว่ามีแฟลปเรียกว่า flap pocket เนาะแต่อันนี้เนี่ยจะเป็น jetted pocket ก็คือเอาฝาปิดออกแล้วก็เรื่องของเว้นนะครับเว้นหรือว่าเส้นผ่าด้านหลังนะก็จะเป็นแบบดับเบิลเว้นก็คือจะมี2เส้นแบบนี้ด้านข้างซ้ายขวาถ้าเป็นสไตล์อิตาเลียนเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะเป็นดับเบิลเว้นกันก็จะเป็นฟิลแบบอิตาเลียนเลยนะครับคลาสสิกซึ่งกระเป๋าด้านในนะครับก็จะมี2ฝั่งมีซ้ายกระเป๋าหนึ่งมีขวากระเป๋าหนึ่งนะครับนี่ทุกคนถ้าเป็นกางเกงนะครับก็จะมีไซส์ adjuster แบบนี้แล้วก็เป็น2จีบแบบนี้เลยนะครับนี่ชิวๆเดี๋ยวผมติดกระดุมให้ดูว่าใส่ออกมาแล้วมันจะเป็นหน้าตาประมาณไหนนะนี่เป็น2จีบแบบนี้นะครับทุกคนกางเกงเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นส่วนสำคัญของโมเดลนี้นะครับเพราะว่า RMJ จริงๆแล้วที่ปรับเยอะเลยเนี่ยคือส่วนของกางเกงสูทนะครับเพราะว่าถ้าเป็น ring jacket โมเดลปกติเนี่ยเอวจะค่อนข้างต่ำแล้วก็อาจจะไม่ค่อยฟิตกับคนไทยสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วจากที่ผมเคยเจอคนญี่ปุ่นมาหลากหลายคนนะแล้วก็เหมือนเคยเห็นคนญี่ปุ่นเขาใส่กันเขาจะไม่ค่อยชอบใส่เอวสูงกันเท่าไหร่เขาจะใส่แบบไม่ได้สูงมากแต่ว่าผมรู้สึกว่าคนไทยเนี่ยชอบสูงมากแล้วก็ส่วนตัวผมเองผมก็ชอบใส่สูงประมาณนึงเนาะประมาณระดับสะดือเพราะฉะนั้นทางร้าน Refinement เนี่ยเขาก็เลยปรับโมเดลกางเกงออกมาให้ขากว้างขึ้นแล้วก็เอวสูงขึ้นให้เหมาะกับความต้องการของลูกค้าเนาะต้องบอกว่าโมเดลกางเกงเนี้ยที่ปรับมาเนี้ยใส่แล้วสวยมากจริงนะทุกคนซึ่งพอยิ่งใส่กับสูทแล้วก็แบบสวยเลยนะครับแล้วก็แฮปปี้มากที่ร้านเขาก็มีการที่แบบบริการวัดความยาวขาแล้วก็ทำขาเบิ้ลให้นะครับอันนี้ผมตัดขาเบิ้ล2นิ้วนะก็แฮปปี้นะครับทั้งสูททั้งเสื้อทั้งกางเกงผมรู้สึกว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆนะทุกคนซีรีส์เนี้ยเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ใส่ง่ายเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะมี3สีนะมีสีน้ำเงินมีสีน้ำตาลที่เป็นโทบาโคแล้วก็มีสีเซจซึ่งผมว่าผ้าเนี้ยสวยทั้ง3สีเลยแล้วก็ทุกคนรอติดตามที่ร้าน Refinement แล้วกันรู้สึกว่าเดี๋ยวจะมีซีรีส์ที่เป็นสูทที่เป็นผ้าวูเข้ามาอีกด้วยนะครับซึ่งเป็นโมเดลเนี้ยผมรู้สึกว่าตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนเพราะว่ามันใส่แล้วมันพอดีจริงๆทุกคนโอเคเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามารีวิวตัวนี้เนาะตัวที่ผมใส่อยู่ให้ฟังกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนนิดนึงโอเคครับทุกคนตัวนี้
เนี่ยจะต้องบอกว่าผมก็ชอบมากอีกเหมือนกันเพราะว่ารุ่น IMJ โมเดล 01 เนี่ยนะครับเขามาเป็นแบบมีสูตรก็คือจะเป็นลินินที่เรารีวิวไปเมื่อกี้ส่วนแจ็คเก็ตเนี่ยจะเป็นผ้าวู 100% แต่ว่าจะเป็นผ้าฮอปแซกซึ่งผลิตเพื่อ Ring Jacket เท่านั้นนะครับเนี่ยเขาจะมีเขียนอยู่ว่า exclusive fabric by Ring Jacket อะไรเงี้ยนะครับก็คือเป็น Ring Jacket ทำผ้านี้ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ทำเพื่อแจ็คเก็ตของเขาเองเท่านั้นนะครับส่วนทำไมถึงเป็นผ้าวูฮอปแซกหลายคนจะชอบถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราใส่วูร้อยอย่างเงี้ยมันจะไม่ร้อนเหรอนะครับผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกผ้าวูร้อยแต่ว่าเลือกการทอของมันดีๆเนี่ยไม่ร้อนนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเปิดให้ดูนะอันนี้คือผ้าวูฮอปแซกนะครับทุกคนเห็นรอยโปร่งข้างในไหมครับมันบางมากอะทุกคนมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้นแล้วมันระบายอากาศได้ดีมากนะครับผ้าวูฮอปแซกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นผ้าวูที่เหมาะกับการทำเป็นแจ็คเก็ตมากๆแล้วมันก็เป็นผ้าที่เหมาะกับการใส่ในเมืองไทยมากๆด้วยนะครับวูฮอปแซกเนี่ยก็คือได้ความเป็นวู 100% แต่ว่ายังมีความโปร่งความสบายแล้วก็เป็นผ้าที่ยับยากนะทุกคนลองดูนะเดี๋ยวผมจะกำให้ดูเนี่ยมันเด้งสปริงตัวดีแล้วก็ยับยากมากนะทุกคนแล้วก็อีกเทคนิคนึงถ้าเกิดว่าใครที่แบบเผลอแบบไปวางสูตรไม่ได้เก็บไว้แล้วมันยับเนี่ยแล้วสมมติว่าเป็นพวกผ้าวูฮอปแซกพวกที่มันแบบน้ำหนักเบาๆไม่ได้หนักมากอะเวลาอาบน้ำอุ่นๆนะครับทุกคนในห้องน้ำจะชอบมีไอหรือว่าลองเอาเข้าไปแขวนในห้องน้ำอะช่วยได้ดีมากนะทุกคนแล้วก็ช่วยทำให้มันแบบกลับมาเรียบได้ง่ายมากขึ้นนะครับทุกคนไม่ต้องแบบเสียเวลาเป่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกดีเทลหนึ่งในการที่แบบจะดูแลรักษานิดนึงเนาะผ้าวูฮอปแซกตัวนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีความแบบเหลื่อมๆน้ำตาลอ่อนกับแบบเทาเข้มๆอยู่นะครับซึ่งพอมองใกล้ๆเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสวยมากเลยตัวเนื้อผ้าเนี่ยมันดูมีมิติแต่ว่าพอดูไกลๆเนี่ยมันก็ดูเป็นสีน้ำตาลเรียบๆเนาะแต่พอดูใกล้ๆเนี่ยมันดูมีดีเทลมากเลยนะทุกคนเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมผมเลือกสีน้ำตาลอันนี้มาซึ่งใส่ง่ายมากด้วยแล้วก็ผมรู้สึกว่าเวลาเราใส่เนี่ยจะไปแมทช์เอาใส่กับกางเกงยีนก็ได้ก็สวยหรือว่าจะไปแมทช์ใส่กับกางเกงผ้าที่เป็นคอตตอนแบบเนี้ยไม่ว่าจะสีขาวสีครีมหรือว่าสีน้ำเงินอย่างเงี้ยสีน้ำตาลก็ไปด้วยกันได้หมดแล้วก็รู้สึกว่าใส่ง่ายก็เลยได้เป็นสีน้ำตาลมานะครับดีเทลที่แตกต่างกันระหว่าง2ตัวเนี้ยคือตรงลาเพลทุกคนอย่างตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนดับเบิลพิกสติชชิ่งนะครับทุกคนก็คือถ้าเกิดว่าทุกคนมองเห็นดีๆเนี่ยจะมีการพิกสติชชิ่ง2เส้นนะครับก็คือเส้นขอบเลยกับเส้นที่แบบเว้นเข้ามาอีกนิดนึงด้วยความที่เนื้อผ้ามันมี texture ทุกคนมันมีความแบบมีขอบนูนๆแบบนี้อีกอันนึงก็คือเหมือนมีตีคู่เส้นได้ที่มันเย็บขอบเนี่ยผมรู้สึกว่ามันทำให้เสื้อผ้ามันดูมีมิติขึ้นเนาะมันแบบขอบมันไม่ได้จมไปแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นผ้าเรียบๆแบบตัวแรกเนี่ยนะเท่านั้นก็เหมาะแล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยพอมันมีดีเทลมันมีความแบบสูงต่ำของเนื้อผ้าหรือมันมีความที่เห็นเป็นวีฟหรือว่าเป็นการถักทอนิดนึงพอมันมีแบบเนี้ยสวยมากผมรู้สึกว่าดีเทลเขาเลือกมาดีแล้วนะครับอันเนี้ยก็คือสวยเลยนะครับตัวนี้แล้วก็สิ่งหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือกระเป๋านะครับอันนี้เป็นกระเป๋าแบบ patch pocket ถ้าเกิดว่าเป็นแจ็คเก็ตแบบนี้เนี่ยใส่ลำลองไม่ได้เรียบร้อยมากไม่ได้เป็นสูทเนี่ยเขาก็จะนิยมเป็น patch pocket กันก็คือเป็นกระเป๋าแปะแบบนี้เลยนะครับกระเป๋าแบบนี้ก็ใส่ของง่ายหยิบของง่ายนะครับกว่า jet pocket นิดนึงแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นดีเทลในการที่เราจะเลือกแจ็คเก็ตที่มันแบบไม่ได้เรียบร้อยมากด้วยแหละแล้วก็เหมาะสมและผมรู้สึกว่าแจ็คเก็ตตัวนี้เหมาะกับการเป็น patch pocket เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆของตัว Ring Jacket นะครับทั้งสูทแล้วก็แจ็คเก็ตที่เป็นโมเดล RMJ โมเดล 01 นะครับซึ่งผมต้องบอกว่าผมรู้สึกว่าโมเดลเนี้ยดีมากแล้วก็ใส่ได้แบบลงตัวดีมากเลยเขาปรับมาแล้วก็เป็นโมเดลที่ผมรู้สึกว่าน่าจะแบบเป็นแบบหนึ่งในสินค้าที่แบบขายดีของร้านเขาเลยแหละเพราะว่ามันลงตัวมากๆนะทุกคนลองไปดูกันนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครสนใจยังไงลองแวะไปที่ร้าน The Refinement นะครับชั้น2 Central Embassy นะถ้าเกิดว่าเป็นแจ็คเก็ตเนี่ย 28,000 บาทถ้าเกิดว่าเป็นสูทเนี่ย 36,000 บาทนะครับลองไปลองกันได้ผมรู้สึกว่าทุกคนจะต้องชอบแน่นอนนะครับวันนี้มารีวิวแบบเจาะลึกให้ดูกันแล้วก็ลองใส่ให้ดูกันแป๊บนึงผมขอใส่เนี่ยทุกคนลองดูนะว่าใส่ออกมาแล้วมันแบบดีจริงนี่วันนี้ก็มารีวิวแล้วก็ลองให้ดูกันนะครับทุกคนซึ่งผมรู้สึกว่าการแมทชิ่งมันไม่ได้ยากเลยนะทุกคนถ้าเกิดว่าเป็นสีพื้นเนี่ยเราก็ใส่ข้างในให้มันมีลายนิดนึงเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบไม่ได้พื้นไปซะหมดแต่ว่าถ้าเกิดว่าใส่พื้นมันก็จะดูแบบเรียบร้อยดีเหมือนกันนะครับจริงๆใส่ยังไงก็ได้แล้วแต่ทุกคนชอบก็แมทชิ่งสไตลิ่งกันให้สนุกนะครับทุกคนคลิปนี้Ring Jacket ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ผมชอบแจ็คเก็ตเนาะแล้วก็ชอบสูตรเขานะครับเป็นสไตล์ที่เป็นผมรู้สึกว่าผสมผสานอิตาลีกับญี่ปุ่นได้ลงตัวมากๆแล้วก็การตัดเย็บดีมากๆแล้วทรงตอนนี้เนี่ยปรับดีมากๆนะทุกคนก็ลองไปลองกันดูได้นะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ